สวัสดีค่ะวันนี้จะมาชวนทำเค้กที่ทำง่ายมากๆเป็นเค้กที่มีส่วนผสมของแป้งน้อยไม่ใช้ผงฟูไม่ใช้ครีมออฟทาท่านั่นก็คือเค้กโยเกิร์ตนั่นเองเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มแรกก็มาทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อนใช้ไข่แดงเบอร์2 4 ฟองแนะนำให้ใช้เป็นไข่สดใหม่แล้วก็ใส่กลิ่นวานิลลาลงไปจากนั้นคนให้เข้ากันเมื่อคนจนเข้ากันดีแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปใส่น้ำมันพืชน้ำมันคาโนล่าหรือน้ำมันมะพร้าวก็ได้ค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันต่อไปก็ใส่โยเกิร์ตลงไปจะใส่เป็นโยเกิร์ตรสออริจินอลนะคะยี่ห้อไหนก็ได้เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเนียนต่อไปเราก็จะทำการใส่แป้งก็จะมีแป้งข้าวโพดและแป้งเค้กจะใช้เป็นแป้งพัดโบกค่ะเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ตามด้วยเกลือป่นแล้วก็ร่อนของแห้งลงไปในส่วนผสมจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันคนส่วนผสมจนเข้ากันดีจนไม่เหลือเม็ดแป้งต่อไปเราก็จะไปตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำมะนาวลงไปแล้วก็ตีต่อเสร็จแล้วใส่น้ำตาลทรายลงไปโดยทยอยแบ่งใส่ 2-3 ครั้งจนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดจากนั้นเราก็จะตีต่อค่ะตีต่อจนกระทั่งน้ำตาลทรายมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปลายงองุ้มได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเสร็จแล้วเราก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก30 วิเพื่อเป็นการตัดอากาศต่อไปเราก็จะตักไข่ขาวส่วนหนึ่งมาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงคนตะล่อมให้เข้ากันเมื่อคนตะล่อมจนเข้ากันดีแล้วจะเทส่วนผสมของไข่แดงนี้กลับไปในชามไข่ขาวจากนั้นก็จะคนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันจนส่วนผสมเนียนเข้ากันดีเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วต่อไปเราไปเตรียมถาดใช้เป็นถาด 7x7x2 นิ้วทาเนยหรือน้ำมันลงไปที่ก้นถาดแล้วก็วางด้วยกระดาษรองอบจากนั้นเทส่วนผสมที่ได้ลงไปในถาดได้ทั้งหมดเลยเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วพิมพ์แล้วก็ปาดหน้าให้เรียบเวลาอบจะได้ออกมาสวยเราจะอบด้วยวิธีรองน้ำใส่น้ำร้อนลงไปให้สูงประมาณ1 เซนแล้วก็นำเข้าอบได้เลยเริ่มแรกอบที่อุณหภูมิ220 องศานาน15 นาทีเมื่อครบ15 นาทีจะเบาไฟโดยการเปิดเตาแล้วก็ลดไฟลงให้เหลือประมาณ140 องศาอบต่ออีก45 นาทีเมื่ออบครบ45 นาทีแล้วเราก็จะนำถาดน้ำออกแล้วก็อบเค้กอบต่ออีก15 นาทีเพื่อไม่ให้ก้นเค้กแฉะอาจจะอบนานหน่อยอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะหน้าเค้กอาจจะเข้มแต่ว่าเนื้อข้างในเขายังไม่สุกนะคะถ้าเราอบเร็วครบเวลาแล้วก็นำเค้กออกจากเตาได้เลยจะพักเค้กไว้ให้เย็นค่ะหลังจากนั้นก็จะนำไปแช่เย็นแล้วก็นำมาตัดทานได้เลยค่ะเค้กโยเกิร์ตสูตรนี้ทำง่ายวัตถุดิบน้อยแล้วก็อร่อยด้วยโรยหน้าด้วยน้ำตาลไอซิ่งหรือจะไม่โรยก็ได้จากนั้นก็นำไปตัดทานเลยค่ะเนื้อเค้กจะมีความนุ่มเนียนรสชาติหวานน้อยได้รสชาติความเปรี้ยวจากโยเกิร์ตอร่อยลงตัวมากๆใครชอบทานเค้กโยเกิร์ตแนะนำลองทำสูตรนี้ดูวิธีทำไม่ยุ่งยากทำง่ายมากๆมือใหม่ก็หัดทำได้หากลองทำแล้วได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ